แบบดูเอาแล้วนะจะเข้าประตูแล้วนะ ไม่เป็นไรได้ยินเสียงพี่เต้นได้นะ อะไรนะครับ เต้นได้ยินเสียงพี่ ได้เลย พี่เอ๋กลับมาเมื่อไหร่คะกลับมา 3 วัน 4 วันที่แล้วครับใช่ ในบ้านเพราะช่วงนี้เหมือนไม่ค่อยอยู่เมืองไทยเลยเนาะ ก็จริงๆเป็นผมไม่ได้บินบ่อยขนาดนั้นแต่ว่าเพิ่งมีทริปใหญ่มาไงทริปที่ไปนานๆก็เลยรู้สึกเหมือนว่าไปมานานครับผมใช่ ยิบจำได้ไงเขาเรื่องเลยนะ เข้าเรื่องเลยเหรอครับก็จริงๆเป็นเคลมว่าเป็นวิลเลียมเบสยุโรปทัวร์ครั้งแรกแล้วกันเนาะหลังจากทริปอิตาลีใช่ไหมครับใช่ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้ไปถึง2ที่นะครับผมก็คือที่เยอรมันกับที่สเปนครับใช่ก็จริงๆมีความสุขมากที่ได้ไปเพราะว่าได้เที่ยวต่อด้วยแล้วก็ได้ไปหาแบบแฟนๆฝั่งนู้นอะไรเงี้ยครับผมใช่แล้วก็จริงๆแบบหลายๆคนมาเจอกันครั้งแรกแล้วก็แบบมีความสุขมากๆครับ energy แบบเลิศ เพราะว่าคุณวางแผนทุกอย่างเลยมีคนบอกเขาชื่นชม อันนี้คือเรื่องเที่ยวแล้วใช่ไหมครับอ่า เรื่องงานจบแล้ว เอาเรื่องงานจบแล้วอุ้ยเรื่องงานน้อยมาก ครับ เป็นไงคะเขาบอกว่าเขาชื่นชมการวางแผนการเที่ยวของคุณมาก ครับผมก็จริงๆทริปนี้เป็นทริปที่เรามีเวลาค่อนข้างมีเวลาเพราะว่าเป็นทริปที่รู้ล่วงหน้ามาสักพักหนึ่งเลยครับว่าจะได้ไปแล้วก็ตอนนั้นอ่ะที่คุยกันก็คือรู้ว่าช่วงนี้เราจะทำงานหนักแล้วก็ถ้าเราชิงจองคิวไปเที่ยวก่อนเนี่ยเราจะได้พักผ่อนนะครับผมเราก็เลยได้ไปเที่ยวด้วยกันหลังจากที่ทำงานเสร็จก็คือขออยู่ต่อนะครับแล้วก็เลื่อนไฟล์ก็อยู่ต่อประมาณ5 วัน 4-5 วันได้ครับใช่ก็แล้วเป็นทริปที่ผมรู้สึกว่าเหมาะเจาะพอดีที่ผมอยากไปสเปนอยู่แล้วก็เป็นช่วงนั้นเป็นไฮซีซั่นที่เป็นที่แบบคนไปเยอะช่วงนั้นเหมือนแบบตอนที่ผมบอกเขาว่าผมไปเกาะมาลากาต่ออะไรเงี้ยผู้จัดก็บอกว่าหุ้ยยูไปรู้จักที่ได้ไงเพราะว่ามันเป็นซัมเมอร์เดสติเนชันของคนที่นี่เลยนะอะไรเงี้ยคนเจอมันเขาก็ชอบมากๆเลยครับผมใช่แล้วคือผมก็อยากไปอยู่แล้วเหมาะเจาะมากที่ได้ไปพอดีในช่วงไฮซีซั่นครับผมเพราะว่าอากาศก็ฟ้าเปิดมา เขาบอกว่าเป็นเขาบอกว่าเป็นทริปที่เพราะว่าทำงานหนักมาเขาก็เลยบอกว่าต้องมีทริปแล้วแหละเขาต้องการการพักผ่อนเยียวยา ครับผมเพราะว่าก็คือจริงๆเราอ่ะจะอยู่ต่อหรือเที่ยวต่อได้ทุกครั้งที่มีโอกาสเหมือนครั้งที่แล้วที่อยู่อิตาลีต่อก็เพราะว่าขออยู่ต่อก็เลยได้อยู่อะไรเงี้ยครับผมเพราะว่าก็คือเขาเรียกว่าฉวยโอกาสไหมฉวยโอกาส อาจจะเป็นโอกาสของคนเอง ชิงช่วงใช้เวลาใช้สอยเวลาไปกับการเที่ยวอย่างมีประโยชน์ก็มีมากเวลเลียมบอกว่าช่วงนั้นเราคุยงานแบบจนถึงขั้นว่าเริ่มคุยกันไม่รู้เรื่องละจนมันเกิดมาอะไรเงี้ย คือเราจะมีจังหวะที่อองครับจังหวะที่แบบเริ่มไม่รับละเริ่มสมองไม่ค่อยฟังก์ชันแล้วหัวไปก่อนสมองอะไรเงี้ยปากไปก่อนสมองอะไรเงี้ยก็คือแบบโอ้คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ว่าคือก็จะมีช่วงที่เรารู้สึกว่าเอ้ยอันเนี้ยตื่นแล้วเราพร้อมทำงานแล้วอะไรเงี้ยอันนี้คือส่วนใหญ่คือช่วงออกกองครับเพราะว่าคิวนึงก็จะประมาณแบบ6 โมงถึง4 ทุ่ม6 โมงถึงเที่ยงคืนอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็อย่างยูมาเนียเองที่กำลังถ่ายทำอยู่ตอนเนี้ยคือผมก็เข้ากันเกือบทุกซีนใช่มันก็จะแบบมีเหมือนเป็นแบบ too much information บ้างบางเวลาอะไรเงี้ยผมทำให้เราก็แบบอองบ้างเนี่ยครับผมแต่ก็มีคุยกับน้องว่าแบบเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ได้ไปพักผ่อนกันอะไรเงี้ยครับแปลว่าการที่เราไปพักผ่อนด้วยกันเรารู้สึกว่ามันช่วยได้เยอะช่วยได้เยอะครับคือpersonally คือผมเป็นคนที่รู้สึกว่าการพักผ่อนจากการท่องเที่ยวอ่ะมันฮีลเรามากๆแล้วก็จากตัววิลเลียมเองอ่ะก็คือน้องบอกเลยว่าทริปเนี้ยขอแบบชิลใช่คือเราไปเที่ยวด้วยกันมาหลายทริปเนาะเราก็คือน้องรู้ว่าผมเป็นคนชอบเที่ยวคือถ้าผมจะมีคติที่ว่าไปเที่ยวไม่ได้ไปนอนคืออันนั้นคือปกติที่ผมไปคือไปเที่ยวไม่ได้ไปนอนก็คือทุกครั้งที่เราไปอ่ะเราต้องถือว่าไม่รู้เราจะได้กลับมาอีกเมื่อไหร่เราก็ไปเก็บให้ครบหรือเราก็แบบใช้เวลาไปกับเก็บสถานที่ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าทริปนี้ก็จะต่างกันตรงที่ว่าอ่ะเราทำงานกันเหนื่อยไปในทริปนี้คือขอขึ้น recovery เขียวแล้วกันเนาะใช่ขอนอนเยอะหน่อยเราโชคดีมากครับที่ว่าไปช่วงไฮซีซั่นอ่ะมันคือ
พระอาทิตย์ขึ้น7โมงขึ้นแล้วแต่ว่าพระอาทิตย์ตกอ่ะ3 ทุ่มครึ่ง เขามีกลางวัน เราเริ่มวันกันแบบบ่ายโมงอะไรเงี้ยคือเราก็ได้นอนกันเยอะครับ แต่ว่ามันก็จะมีแบบอยู่ในโรงแรมแล้วบางทีแบบผมบอกว่าเดี๋ยวตื่นเช้าไปว่ายน้ำก่อนนะอยากใช้ฟาซิลิตี้โรงแรมอะไรเงี้ยก็คือแบบต่างคนก็แบบต่างพักผ่อนในเวของตัวเองอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเป็นทริปที่ดีครับที่เราได้ไปด้วยกันแล้วก็ที่ได้พักผ่อนอย่างที่หวัง แต่ด้วยไลฟ์สไตล์ของเราสองคนในการเที่ยวค่อนข้างแตกต่างกันเพราะเขารู้สึกว่าถ้าเขาจะไปเที่ยวคือการพักผ่อนชิลมาก ใช่ครับผม แต่ของเอ็ดก็มีกิจการไม่ใช่ ใช่คือพูดตรงๆก็คือทริปเนี้ยก็แพงคือถ้าเราเพราะไฮซีซั่นอ่ะ คือใช่คือทุกช่วงไฮซีซั่นทุกอย่างก็คูณ3คูณ4กันหมดเลยนะครับผมแต่ว่าคือผมรู้สึกว่าคือถ้าเราไปเราได้ถ่ายรูปลงหรือได้มีอะไรมาลงแบบใน IG อะไรเงี้ยคือผมรู้สึกว่ามันก็คุ้มที่จะแลกอะไรเงี้ยครับผมใช่แต่ว่าคืออย่างวอลเองอย่างเงี้ยไปขอนอนก่อนแบบไม่เน้นว่าแบบคือบางทีไปถึงวันแรกถึงเช็คอินโรงแรมนะสลบคือต่างคนต่างงีบเลยเพราะว่าวันที่เราเสร็จแฟนมีตที่มาดริดอีกวันหนึ่งเราบินเลยแต่ว่าคือเลือกไฟที่แพงเพราะว่าไฟที่ไม่แพงมากบิน7 โมงแล้วพี่คิดดูว่าเราต้องตื่นตี 4 ตี 5เพื่อไปบินอะไรเงี้ยคือเราบิน11 โมงไปเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยังเหนื่อยอยู่ดีไปถึงโรงแรมวันแรกคือนอนเลยสลบเช็คอิน5 โมงคุยกันว่าเดี๋ยวออกไปถ่ายรูปนะแต่ผมสลบแล้วน้องก็สลบใช่ปะแต่ผมตั้งปลุกไว้ตั้งปลุกเพื่อมาถ่ายรูปก่อนที่จะมืดเพราะว่างานคอนเทนต์ก็ต้องมีอะไรแบบเนี้ยเข้าใจไหมแต่คือน้องก็นอนเนี่ยคือน้องก็แบบผมไม่ซีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นไรครับคือเราก็หาตรงกลางกันแล้วเราก็แบบสุดท้ายมันก็อยู่ในโรงแรมตรงนั้นอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยแต่คือโรงแรมที่ไปพักครั้งเนี้ยผมชอบมากใช่แต่เขาได้คอนเทนต์กลับมานะ ได้คอนเทนต์กลับมาวิ่งไล่เป็ดใช่ไหมสงสารเป็ดมาก สู้เป็นห่านเป็น นั่นสิครับ ที่ไม่ได้อยู่ด้วย หงไหมไม่รู้ โอ้โหไม่หงเนาะทำไมถึงบอกว่าสงสารมาก วิ่งไล่จนตอนแรกเป็ดก็เดินหนีปกติแล้วสักพักเริ่มวิ่งหนีผมว่าพอไหมล่ะไปรบกวนเวลาเป็ดเขาอะไรเงี้ยจากทริปนั้นทำให้เขากลับมาเขาบอกว่าเขาอยากเลี้ยงมากก็จะซื้อมาเลี้ยงนะรู้ว่าก็อยากทำอะไรทำเลยครับเขาไม่ห้ามเลยหรออยากเลี้ยงอะไรก็เลี้ยงไม่เป็นไรหรอกก็แปลว่าทริปนี้ค่อนข้างแฮปปี้ครับแฮปปี้รีวิวผู้ร่วมทริปนะคะเป็นยังไงรีวิวผู้ร่วมทริปหรอทริปนี้ผมสงสารพี่โก้ที่สุดยังไงพี่โก้สงสารพี่โก้ยังไงคือพี่โก้ต้องเป็นคนที่รับจบถ่ายรูปแล้วก็สถานที่คือ1 culture shock เลยนะคือสถานที่บนเกาะมาลากาช่วงไฮซีซั่นเขาจะไม่ค่อยมีที่จอดรถแล้วสถานที่แต่ละที่ไปเราจะจอดรถไกลมากแล้วต้องเดินแล้วพี่คิดดูว่าฟ้าเปิดพอพระอาทิตย์ตก3 ทุ่มครึ่งแสงตลอดวันมันจะเหมือนตอนเที่ยงตลอดเวลาการที่เราต้องจอดรถแล้วเดินประมาณโลกว่าหรือ2 โลไปเพื่อไปหาดแล้วเราเดินขึ้นไปอีกเพื่อแต่ละหาดก็จะมีมันจะเรียกว่าโคฟใช่ไหมครับโคฟก็จะเชื่อมกันโดยที่ว่าเราต้องเดินขึ้นแล้วก็มาอีกโคฟนึงอะไรอย่างเงี้ยพี่โคหน้ามืดแดดแรงเนาะเล่นตู้สัตว์แดดแล้วเรายิ้มดูไม่ก็คือเอ็นดูคือเข้าประโยคสงสารก็สงสารด้วยเอ็นดูด้วยคือตอนแรกถือน้ำไปเยอะมากค่ะกับพี่น้ำไปไหนพี่กินหมดแล้วพี่ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยคือขากลับมาคือผมก็แบบพี่เดี๋ยวผมไปเดินไปก่อนนะเดินไปกับน้องก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวถึงรถก่อนก็จะได้สานรถรอเพราะว่าจอดรถตากแดดเนี่ยครับพี่ก็ค่อยๆเดินตามมาอะไรเงี้ยพอขึ้นรถมาคือตลกมากพี่หลังต้องพาผู้จัดการคนแบบไม่นี่ออกพี่โคไม่ไปแล้วพี่ก็บอกว่าหลังบอกหน่อยว่าสถานที่จะเป็นยังไงพี่คุณแก้เขาเพื่อว่าคราวหน้าจะไปกัน2 คนหรือเปล่าไม่หรอกคือจริงไม่หรอกคือจริงๆอยากให้พี่โก้ไปพักผ่อนด้วยแต่การพักผ่อนในครั้งนี้มันก็จะแบบผิดแผนไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ทำงานหนักงานเลยมาแบบใช่ครับผมกลับมาก็คือเราต้องปิดกล้อง
ของปิดกล้อง ปิดกล้องของมีสิและลูกพีชด้วยครับใช่แล้วก็มียูมาเนี่ยที่เราจะต้องถ่ายให้เสร็จด้วยครับใช่ ก็เลยคิวตอนนี้ยาวแค่ไหนอะ คือวางไว้ว่ายูมาเนี่ยอะครับจะต้องถ่ายจบเร็วๆนี้ใช่ครับ คือเร่งความพักไปเลย สปอยปะเนี่ยไม่รู้ ไม่เอาว่ารีบถ่ายให้เสร็จแค่นั้นเองไม่ได้ ใช่ครับคือจริงๆอ่ะไม่ได้รีบหรอกคือสุดท้ายแล้วอ่ะทุกอย่างมันต้องออกมาอย่างดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโปรดักชันเรื่องคาแรคเตอร์หรือเรื่องบทเองก็ตามเลยครับผมรู้สึกว่าทุกฝ่ายก็กำลังทำร่วมมือกันอย่างเต็มที่ประกอบกับคิวตอนนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับ ตื่นเต้นไหมเพราะมันเป็นเรื่องที่สุด ตื่นเต้นไหมผมตื่นเต้นกับการที่ทุกคนจะได้เห็นอะไรใหม่ ๆ ของ VMS ประกอบกับความกดดันที่เราก็อยากให้มันออกไปดีออกมาดีอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่เพราะว่าสุดท้ายแล้วคืออย่างที่บอกแหละครับคือเป้าหมายของการเล่นซีรีส์คือผมไม่รู้หรอกว่ามันจะดังไหมแต่ว่าสุดท้ายแล้วคือผมอยากให้มันออกมาเป็นผลงานที่เราภูมิใจกับมันแล้วเรากลับมาดูมันเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ อ่ะวันนี้เขาดาวน์รอ2 ทุ่มเขาดาวน์ด้วยไหม ก็คิดว่าทุกคนรอแหละ2 ทุ่มวันนี้นะครับผมปล่อยเพลงจำได้ว่าลืมไม่พี่อยากรู้ว่าอาการเอจะเป็นยังไง เพราะว่ามีคนบอกพี่ว่าคุณได้ฟังคนแรก คือผมมาฟังมาหลายเวอร์ชั่นมาก ไม่ใช่แค่คนแรกธรรมดานะคะหลายเวอร์ชันนี่คือเล่า ขิงเหรอ ไม่ใช่ คือประเด็นคือผมมาสับสน เพราะว่าคือบางทีน้องก็จะมาบอกว่าแบบคือเหมือนอ่ะเฟิร์มฮุกแล้วแต่ว่าเวอร์ชันไหนดีนะหรืออะไรคือผมก็ฟังจนผมแบบผมไม่รู้แล้วว่าอันเนี้ย มันคืออันไหนเป็นอันไหนแบบผมจำเวอร์ส 1เวอร์ส 2เวอร์ส 3สลับกันไปหมดคือแต่คิดว่าทุกคนน่าจะชอบเพราะว่าน้องก็ตั้งใจกับเพลงนี้มากแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่มันเป็นเพลงฟังเนาะพอมันเป็นเพลงฟังอ่ะมันฟังได้เรื่อยๆใช่ครับ เราฟังบ่อยแค่ไหนคะ ฟังบ่อยแค่ไหนเหรอฟังจนจำเนื้อได้อ่ะ ร้องได้เลยไงหรอร้องยังไงหรอ อีกแป๊บหนึงก็จะได้ฟังกันแล้ว เดี๋ยวผมร้องไปตอนนี้ไม่เหมือนทำยังไงหรอ ก็คือได้ฟังก่อนใครแต่ได้ฟังหลายเวอร์ชันเลยเนาะ ครับผม หรือจะได้มีโอกาสได้ฟังได้ร้องไหม คือจริงๆผมว่าก็อยากลองนะ แต่ว่าคือต้องบอกเลยว่ามันเป็นเพลงที่ยากมากๆคือไม่ใช่ผมที่บอกว่ายาก คือหลายๆคนที่ได้ฟังอ่ะก็พูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นเพลงที่ร้องยากด้วยความสามารถของนักร้องแล้วอ่ะพี่แอมเขาก็คงอยากให้โชว์พลังเสียงแหละเพราะวิลเลียมเขาขอไว้ว่าใครจะไปร้องได้แต่ห้ามคนคีย์อนุญาตให้ร้องที่ออริจินอลเท่านั้นร้องอะไรไม่ได้ละไม่ได้ละต้องกดอะไร ถ้าผมร้องอะครับลดอยู่แล้วครับ แต่เขาบอกว่าห้ามลดนะ งั้นก็ไม่เป็นไรเราอาจจะ ไม่มีสิทธิพิเศษว่าลดได้ ไม่มีสิทธิพิเศษหรอกว่าเป็นเอสเท่านั้นที่ ไม่เราก็ต้องเคารพเจ้าของเพลงไงจะให้เห็นว่าลดได้คนเดียวนะอย่า แต่ว่าผมว่าทุกคนก็น่าจะชอบกันด้วย MV ด้วยเนื้อเพลงด้วยสไตล์เพลงอะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่าทุกคนก็น่าจะชอบก็2 ทุ่มวันนี้ก็ฝากด้วยครับ ให้พี่เอ็นให้คะแนนเท่าไหร่คะหลังจากที่ฟังมาผมให้ 9.8 เต็ม 10 เดี๋ยวไว้สองคือ อีก2นึงอีก2นึงอีก 0.2 คะแนนก็คือเหลือไว้ในอนาคตไงมันจะได้เป็นแบบว่าออกมาเรื่อยๆเติมมาเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ มีอีกอย่างหนึ่งคือพี่เต๋าสมชาย ครับผม เรื่องอะไรใช่ไหมคะ เห็นบทสัมภาษณ์อยู่ครับ ลูกสาวพี่เต๋าชอบเรามาก ใช่ เขาฝากฝังเรา ใช่ครับก็จริงๆเซอร์ไพรส์มากตอนที่พี่เต๋าทักมาบอกว่าแบบกดบัตรมาดูคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยคือผมก็อุ้ยเซอร์ไพรส์เพราะว่าก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งแบบคือพี่เต๋าเขาเป็นดาราแบบเบอร์ใหญ่แล้วอะไรเงี้ยคือผมก็รู้จักคือครอบครัวพ่อแม่ก็รู้จักพี่เต๋ามาตอนนั้นก็คือพอไปได้ไปถ่ายรายการสมัยก่อนเนาะที่เป็นไปถ่ายรายการว่ายน้ำเนี่ยคือผมก็ดีใจแล้วนะแต่มาวันนี้ก็คือแบบพี่เต๋าพูดถึงผมในบทสัมภาษณ์ก็ดีใจครับรู้สึกเป็นเกียรติที่อย่างน้อย ก็เป็นรุ่นลูกมาสมองรู้สึกแก่มาก มีอะไรอยากบอกนะเพราะว่าลูกพี่เต๋าเขาชอบเรามาก ใช่ก็จริงๆดีใจครับดีใจเพราะว่าก็ขอบคุณที่ซัพพอร์ตแล้วก็แบบ
เขินนิดนึงที่แบบว่า เอ้ยพี่ต่อทักมาเองเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่พี่ต่อทัก สบายใจของเขาด้วยที่แบบเขามาแบบชื่นชอบเราที่แบบ ใช่ครับผมก็จริงๆก็แอบเกรงใจที่แบบว่าพี่ต่อต้องแบบกดบัตรแบบคือเหมือนเข้าคิวกดบัตรเลยเหมือนเราเป็นศิลปินเบอร์ใหญ่มากอะไรเงี้ยแบบเขินเลยอะไรเงี้ยครับผมก็เกรงใจด้วยขอบคุณด้วยครับใช่ อยากมีโอกาสร่วมงานกันไหมคะแบบ อยากมีโอกาสอยากมีโอกาสร่วมงานกันแน่นอนครับผมเพราะจริงๆอย่างที่บอกครับพี่ต่อก็เป็นดารารุ่นใหญ่แล้วอะไรเงี้ยรุ่นแบบรุ่นเดอะเลยอะไรเงี้ยรุ่นใหญ่จริงๆหมายถึงว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ พูดยังไงให้เป็นเบอร์ใหญ่อะครับเป็นเบอร์ ฝากหน่อยปีนี้จะได้เห็นอะไรของเราบ้าง ปีนี้จะได้เห็นอะไรของผมบ้าง ผลงาน อ๋อ วันนี้พอหลังจากวันนี้เสร็จพี่เอต้องไปเที่ยวแล้ว ก็จริงๆซีรีส์ครับซีรีส์คิดว่าได้เห็นทั้ง 3 เรื่องครับผมก็ทั้งมีสิ่งและลูกพีชทั้งยุมมาเนียกเดี๋ยวจะรักษาให้บ้านแล้วก็เซิร์ฟแอนด์เลิฟครับผมก็เป็นซีรีส์ที่ผมแบบตื่นเต้นแล้วก็ตั้งตารอทั้ง 3 เรื่องครับผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะตื่นเต้นไม่แพ้กันครับก็ฝากซัพพอร์ตด้วยครับผมแล้วก็มีคอนเสิร์ตด้วยวันที่5วันที่6ธันวาครับคอนเสิร์ต William S. World Concert ครับผมแล้วก็อาจจะมีผลงานอะไรที่น่าตื่นเต้นแล้วก็ใหม่ๆออกมาระหว่างทางในปีนี้ครับผมก็อยากจะให้ทุกคนแบบติดตามกันนะครับผมอะไรนะครับ บอกนี้ได้เลยบอกได้เลยชาเพลงเราบอกได้เลยเราบอกได้เลย ก็จริงๆกับคามคลินิกเองนะครับผมก็มีกิจกรรมในอนาคตด้วยก็ฝากติดตามทุกคนฝากทุกคนติดตามด้วย ทริปเที่ยวก็มาแล้วตอนเนี้ย แล้วก็ได้เห็นรูปจากทริปไง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณครับ